ผมว่ามันได้ข้อคิดอะไรหลายๆอย่างเรื่องชีวิตเรื่องการเรื่องการใช้ชีวิตมันเรื่องการใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาทแล้วก็มีสติแล้วก็ความผูกพันด้วยความผูกพันหลายๆอย่างผมว่ามันเป็นเป็นสิ่งที่คนดูได้ไปไม่น้อยก็มากแบบมันข้อคิดชีวิตมันหลายอย่างเลย สวัสดีครับผมจิมมี่นะครับรับบทเป็นทัฟฟ้าครับผมซีครับรับบทเป็นอินทูครับเอแคร์ค่ะรับบทเป็นทอดาวค่ะฟังครับรับบทเป็นปกป้องครับเซฟครับรับบทเป็นสารวัตรต้นครับเส้นเรื่องมันเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของระหว่างสองหมอที่มีความคิดที่ต่างขั้วกันมากๆเป็นหมอคนกับหมอดู ซึ่งเหมือนโชคชะตามันทำให้เราสองคนเนี่ยมาเจอกัน ซึ่งตัวของหมอดูเนี่ยอินทูเนี่ยก็จะมีพลังวิเศษก็คือเห็นนิมิตของคนที่ใกล้ชิดกับเรา ก็คือต้องมีบางอย่างที่เชื่อมโยงกัน เราถึงจะเห็นแบบนิมิตของคนคนนั้น แล้วมันดันมีเกิดอุบัติเหตุอะไรบางอย่างในเทรลเลอร์คือมันก็มีการเกิดรถชนกันนั่นแหละครับก็ตัวละครของอินนี่เขาก็จะมีความซับซ้อนแล้วก็มีปมที่ค่อนข้างหนักเลย แล้วก็ด้วยพอเราลองลองได้เล่นตัวละครนี้ก็รู้สึกแอบยากนิดหนึ่งเพราะว่ามันเจอความคิดที่หลากหลายมากๆเลยในตัวละครแล้วแบบมันต้องแยกชั้นเป็นเลเยอร์ให้ถูกนะครับก็เลยจะยากตรงนี้ถ้าเข้าใจความรู้สึกของตัวละครผมว่า EP น่าจะ EP แรกที่เรารู้สึกว่ามันเก็ตอินตัวละครได้เลยใช่ครับต่างกันโดยเฉพาะอาชีพด้วยแล้วก็คือความตัวละครถ้าเทียบกับตัวเก่าคือมันมีความคล้ายๆกันแต่ว่ามันก็จะมีบางจุดที่มุมมองของเขาต่างกันออกไปแต่ว่าความคิดกับความอ่านอะไรของอินทูกับตัวผมเนี่ยก็ค่อนข้างต่างพอสมควรครับต่างพอสมควรมันคิดซับซ้อนเหมือนคิดเป็นคนคิดมากคือปกติผมก็คิดมากแต่ว่าตัวละครมันคิดมากขึ้นไปอีกหลายเท่าลดได้พี่เพราะว่าขี้เกียจคิดเยอะใช่ครับครับก็เรื่องนี้รับเป็นหมอเฉพาะทางด้านเวชบำบัดคือถ้าภาษาอังกฤษคือเรื่อง critical care ก็คือเป็นหมอที่รักษาคนไข้ใน ICU เท่านั้นก็คือต้องเป็นคนไข้ที่วิกฤตมากคนไข้ที่เจียนจะใกล้ที่จะเสียชีวิตแล้วอะไรอย่างนี้ครับก็หมอทัฟฟ้าก็จะรับหน้าที่เป็นคนดูแลผู้ป่วยพวกนี้ครับพูดง่ายๆคือทำงานในห้อง ICU เป็นหลักใช่แล้วครับไม่เอาถ้าตัวอาชีพเลยครับผมไม่ได้มีความเชี่ยวชาญทางด้านนี้คือถ้าสกิลแพทย์พื้นฐานนะก็จะใส่ท่อช่วยหายใจได้ปั๊มหัวใจได้แต่ว่าสกิลทางด้านอื่นๆที่หมอทัฟฟ้ามีผมแทบไม่ถนัดเลยอย่างเช่นการให้ยากระตุ้นหัวใจการฟอกไตการเจาะสายเส้นเลือดทางคออะไรอย่างเงี้ยคือผมแทบจะไม่ค่อยมีประสบการณ์กับด้านนี้เลยใช่แล้วครับอันนี้คือความเชี่ยวชาญของเขาที่หมอทัฟฟ้ามีแล้วตัวผมไม่มีถ้าศึกษาเพิ่มผมไม่เรียกว่าไม่ได้ศึกษาเพิ่มเติมมากนักเพราะว่าเราพอรู้อยู่แล้วว่ามันคืออะไรแต่แค่ว่าเราไม่เคยลงมือทำจริงๆแต่ว่าเราเคยเห็นมาบ่อยมากๆแล้วจากรุ่นพี่หรือว่าอาจารย์ที่เคยทำให้เราดูตอนสมัยเราเป็นหมอจริงๆเนี่ยคือมันเห็นบ่อยคือเราเห็นบ่อยแต่แค่เรายังไม่เคยทำยังไม่เคยออเดอร์ด้วยตัวเองอะไรอย่างนี้ดีกว่าตรงข้ามเลยครับตรงข้ามเลยครับเพราะว่าก็บอกว่าคือพอรับบทเป็นหมอความกดดันมันอยู่ตรงที่ว่าข้อแรกเลยคือต้องทำให้มันเหมือนเพราะว่าถ้าทำไม่เหมือนคนดูจะไม่ซื้อเพราะว่าคนดูเขาจะติดกับเรื่องพวกนี้มากๆซึ่งตัวผมเองขนาดผมดูซีรีส์หมอหรือว่าที่เกี่ยวกับการช่วยชีวิตคนเงี้ยถ้ามันมีอะไรที่มันรู้สึกว่ามันไม่จริงเรา
เราก็จะคัดเรื่องนั้นไปเลยมันก็แอบเป็นความกดดันอยู่พอสมควรแล้วยิ่งพอคนดูรู้ว่าตัวผมมีความรู้ แล้วถ้าออกไปแล้วมันดันมีจุดที่มันเอ๊ะมากๆเลยอะไรอย่างเงี้ยมันก็ถือว่าเป็นความกดดันมากๆสำหรับตัวผมมันไม่ง่ายเลยครับพี่เพราะว่าพอมาถ่ายทำจริงๆอ่ะบางอย่างหรือว่าบางมุมกล้องหรือว่าบางอย่างที่ทีมที่เลือกที่จะเล่าอ่ะบางทีมันอาจจะทำให้ความสมจริงของการเป็นหมอมันลดลงไป เพราะฉะนั้นมันก็ต้องแบบบาลานซ์ให้ดีมากๆระหว่างความสมจริงกับการที่ทำให้คนดูแล้วมันสนุกด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับคือเราเชื่อได้ตั้งแต่ครั้งแรกที่รับบทมาอยู่แล้วว่าเราสามารถเป็นหมอที่ดูแลผู้ป่วย ICU ได้อันนี้เชื่ออยู่แล้วเพราะว่าถ้าสมมุติว่าเราตั้งใจที่จะไปเรียนอันนั้นจริงๆอ่ะเราก็สามารถเป็นได้หมายถึงนะว่าในตัวชีวิตจริงก็ตามอย่างเงี้ยถ้าสมมุติว่าอยากจะไปทำอะไรอย่างเงี้ยครับก็มันมีความเชื่ออยู่แล้วว่าเราไปได้ครับก็สำหรับสารวัตรต้นก็ที่จริงมันก็ไกลตัวมากครับทั้งเป็นตำรวจทั้งเป็นสารวัตรด้วย ซึ่งมันค่อนข้างไกลตัวแล้วก็บุคลิกของตัวสารวัตรต้นค่อนข้างไม่เหมือนกับตัวผม ก็เลยคิดว่ามันยากครับแต่ก็พยายามทำการบ้านมีผู้ใหญ่พี่ๆน้องๆแบบว่าคอยช่วยเหลือจนทำให้ได้เป็นสารวัตรต้นในเวอร์ชันนี้ครับแบบว่าทั้งทีมกองถ่ายนี่คือช่วยเต็มที่ครับทุกคนเลยครับไม่มันอาจจะมีความขี้เล่นบ้างแต่ด้วยการเป็นสารวัตรด้วยการทำงานการเข้าบทที่ต้องดุดันอย่างเงี้ยครับเราอาจจะเป็นคนซอฟต์แต่พอเราเป็นสารวัตรต้นเขาดุดันอย่างเงี้ยครับเขาไม่กลัวเขาสู้แบบสู้สุดใจอะครับในมุมมองเซฟคิดว่าตัวละครเนี่ยส่วนไหนยากสุดอะไรนะครับส่วนไหนยากสุดของตัวละครการเล่นให้โตครับการเล่นให้แข็งแรงกับตัวสารวัตรนะครับความเป็นหัวหน้าคนนะครับอะไรแบบนั้นครับฟังรับบทเป็นหมอปกป้องนะครับเป็นหมอ CVT หรือว่าหมอผ่าตัดหัวใจก็ค่อนข้างไกลตัวมากเพราะว่ายิ่งด้วยอาชีพหมอแล้วก็เป็นหมอผ่าตัดอีกมันแทบจะเรียกว่าอะไรกับชีวิตประจำวันเนี้ยแทบไม่มีอะไรเหมือนเลยทั้งแบบเวลาเขาผ่าตัดเขาต้องนิ่งเขาต้องแบบดูมีความน่าเชื่อถืออะไรอย่างงี้ก็ค่อนข้างต้องทำการบ้านเยอะครับจำศัพท์ไม่ได้จำขนาดนั้นเป็นแบบมาอ่านกับพี่จิมมี่ตอนก่อนเข้าซีนตรงนั้นนะครับพี่เขาช่วยอธิบายว่าคำนี้คือหมายความว่าอะไรมันก็พอเราเข้าใจแล้วก็พูดออกมาได้ง่ายขึ้นถามว่ากดดันไหมก็กดดันแต่ไม่ได้มากเป็นตื่นเต้นมากกว่าครับยังแบบยังไม่รู้ว่าต้องทำตัวยังไงบางทีค่ะรับบทเป็นทอดาวค่ะก็จริงๆตัวนี้หนูว่าด้วยความที่มันไม่ได้มีปมมากแต่ว่าค่อนข้างที่จะเป็นตัวเชื่อมอะไรหลายๆอย่างแบบเชื่อมให้ใครบางคนมาเจอกันอย่างเงี้ยก็ค่อนข้างที่จะใช้ energy เยอะพอสมควรค่ะเพราะว่าด้วยความที่ energy หนูอาจจะไปได้ไม่ถึงตัวทอดาวด้วยถ้าเป็นปกติชีวิตประจำวันซึ่งทุกครั้งที่เล่นก็รู้สึกว่าน่าจะต้องผลัก energy ตัวเองออกมาเยอะมากๆเวลาที่ออกกองแล้วก็รู้สึกว่าได้อะไรเยอะจากเรื่องนี้ค่ะก็สนุกเลยค่ะเพราะว่าทุกคนมีแพชชั่นมากแล้วก็ทุกคนช่วยหนูเยอะมากๆเลยสนุกมากๆค่ะรู้สึกว่าดีครับคือมันเหมือนครอบครัวมากกว่าครับไม่ได้แบบมันไม่มีความรู้สึกไม่อยากมาเลยครับมันสนุกครับคือเหมือนมาเอนจอยกันนะครับเพราะว่าทุกคนก็สนิทกันคุยกันเฮฮากันครับเหมือนทุกคนรู้หน้าที่ที่แบบ ใช่ เหมือนรับผิดชอบหน้าที่ตัวเองได้เต็มที่ครับแล้วพอมันมาเข้าซีนกันมันไม่ได้ต้องรอกันเยอะมันสามารถแบบไปกันได้เลยถ้าผมส่วนตัวน่าจะชอบซีนที่ปะทะกับทับฟ้าตอนเปิดไพ่เพราะว่ามันมีกิมมิคหรือว่ามีอะไรที่น่าสนใจดีก็เชื่อว่าคนดูน่าจะแบบอยากจะติดตามซีนนี้เพราะว่ามันก็เป็น
ซีนไฮไลท์ด้วยที่อยู่ในเทรลเลอร์ก็รู้สึกว่าน่าจะมีอะไรให้คนดูได้ดูกันใช่ครับ ซีนในเรียกว่าในห้องทำงานของโรงพยาบาลคือมันก็จะเห็นปกป้องเห็นต้นบ้างเห็นหมอการที่รับบทโดยเฟิร์สอะครับคือมันก็จะเป็นคือในห้องนั้นอ่ะมันจะมีเหตุการณ์ต่างๆ เกิดขึ้นมากมายเลย แล้วก็มันจะได้เห็นมวลรวมของความเป็นเพื่อนของความเป็นแบบมีทางเส้นรักด้วยเส้นเพื่อนด้วยเส้นทะเลาะเบาะแว้งด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับก็คิดว่าคือหมายถึงว่าซีนที่เกิดขึ้นในห้องนั้นอ่ะมันสนุกใช่ครับมันหลายรูปแบบแล้วก็ใช้เยอะครับแล้วก็พอตอนเล่นไปรู้สึกเอนจอยแล้วก็สนุกไปกับมัน ที่จริงก็พอในภาพก็อาจจะเป็นห้องเดียวกันครับ ห้องทำงานของหมอทัพ หมอทัพด่าอะไร ห้องทำงาน หมอทัพด่ารู้สึกว่าห้องนั้นมันสนุกครับห้องแบบซีนรวมอะครับเวลาได้เจออยู่ด้วยกันนะ ชอบตอนแบบทำแผลแล้วกันแบบใส่ถุงมือหมอแบบทำแผลอะไรเงี้ยรู้สึกแบบเห็นหมอทำมาเยอะพอได้ทำเองรู้สึกแบบสนุกดีครับอะไรแบบเราไปทำแผลให้คนอื่นเงี้ยใส่ถุงมือแบบแปะผ้าอะไรเงี้ยปกติทำเองไม่เป็นอยู่แล้วครับ ยากจังเลยอ่ะ ซีนดูไพ่กับพี่ก็ได้ อาจจะเป็นซีนดูไพ่กับพี่ซีค่ะ ใช่ใช่ เป็นซีนแรกๆที่ได้เข้าด้วยกันเลยเนาะ ใช่ใช่ ใช่ ซีนแรกที่เข้าด้วยกัน คือหนูว่ามันน่าจะเป็นค่อนข้างที่จะเป็นจุดเริ่มต้นของอะไรหลายๆอย่าง ที่ทำให้เกิดเรื่องใดๆขึ้นมา แบบค่อนข้างที่จะเป็นจุดเริ่มต้น มันด้วยความคาแรคเตอร์ของแต่ละคนมันมีความต่างกันแล้ว คือในเรื่องนี้มันก็บ่งบอกอยู่แล้วว่า คือความคิดต่างกันมากคนละขั้วกันเลยแล้วมันจะทำยังไงให้เราสองคนเนี่ยมาอยู่ด้วยกันได้ มันจะเป็นฟิลนี้ครับ ส่วนตัวผมเชื่อบ้าง เพื่อบางทีมักจะใช้อันเนี้ยในการประกอบการตัดสินใจอะไรบางอย่างที่เราตัดสินใจด้วยเหตุผลไม่ได้ครับบางเรื่องผมก็ไม่เชื่อเลย บางเรื่องผมก็เชื่อมากก็มีเหมือนกันใช่ครับดูตอนที่เราไม่สามารถที่จะใช้เหตุผลในการตัดสินใจด้วยตัวเองได้อะไรเงี้ยครับหรือว่าใช้ประสบการณ์ชีวิตของตัวเองในการตัดสินใจเองไม่ได้อะไรเงี้ยครับก็อาจจะต้องไปพึ่งทางนี้ใช่ เคยดูครับแต่นานมากแล้ว คือก็ถามว่าเชื่อไหมก็เชื่อแล้วแต่ว่าเราก็เชื่อการกระทำมากกว่า การกระทำคือดวงมันก็แบบถ้าเปรียบเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์ก็สัก 30%อีก 60%คือการกระทำอีก 10%คือเป็นสิ่งที่เราไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ใช่ มันก็ถามว่าเชื่อก็เชื่อครับเชื่อ ผมเชื่อบ้างครับ เชื่อบ้างแล้วกัน เพราะว่าก็ไม่ได้เอามาเป็นแบบว่าขึ้นแบบว่าความเชื่อเป็นรู้สึกว่าการกระทำครับ แล้วก็มันเหมือนว่าดูแบบอันไหนดีเราก็โอเคราศีนี้ดีบางอันก็ไหว้พระหรืออะไรบางทีเพื่อจิตใจเรามากกว่าครับ ไม่เคยดูหมอด้วยไม่ เหรอ ไม่เคยเลย ไม่เคยเลย มีหมอกล้องมาไหม อ๋อมีที่คนพาไปก็เชื่อ เรียกว่าแบบเอาเป็นแบบฟังมาก่อนแล้วกัน ยังไม่ได้แบบเชื่อทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ย ผมว่ามันได้ข้อคิดอะไรหลายๆอย่างเรื่องชีวิตเรื่องการใช้ชีวิตมันเรื่องการใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาทแล้วก็มีสติแล้วก็ ความผูกพันด้วย ความผูกพันหลายๆอย่างผมว่ามันเป็นสิ่งที่คนดูได้ไปไม่น้อยก็มากก็แบบมันข้อคิดชีวิตมันหลายอย่างเลยมันยังบอกพูดไม่ได้แต่แค่รู้สึกว่าทุกๆ EP มันทิ้งท้ายด้วยความหมายหลายๆอย่าง ให้เรากลับไปคิด ว่าแบบชีวิตนี้เราควรจะทำอะไรบ้างใช่ครับโอ้ได้เยอะเลยครับ ได้เยอะก็วิธีการใช้ชีวิต วิธีการคิดหรือว่าด้วย
สกิลการแสดงคือเราก็เจอแบบพี่ๆนักแสดงรุ่นใหญ่มากๆ ก็ได้ความรู้จากเขามาเยอะ เหมือนเขาแบบก็บ่มมาตลอดระยะเวลาแบบ 40 ปีที่เขาทำงานในวงการ แล้วก็ได้เขาก็ขมวดให้เราจนแบบออกมาเป็นแบบสิ่งที่มันจำเป็นในการแสดงมันมีอะไรบ้าง ใช่ครับ ก็จะได้จากตรงนั้นค่อนข้างเยอะ นักแสดงทุกๆคนเขาก็ทำเต็มที่ ก็อยากให้ทุกคนแบบเห็นว่าแบบเรื่องนี้มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรวะเฮียให้ความแบบผ่อนคลายแล้วกัน เป็นซีรีส์ที่ทำให้เราผ่อนคลายดูแล้วก็แบบได้ข้อคิดกลับไปด้วย ได้มีความบันเทิงด้วย ใช่ครับ ครับ ก็ฝากทุกคนด้วยนะครับ ซีรีส์เรื่องทำนายทายทัพนะครับ My Magic Prophecy นะครับ จะออน EP ที่ 1 นะครับ วันอาทิตย์ที่ 27 นี้นะครับผมเวลา 2 ทุ่มครึ่งทางช่อง GMM25 นะครับ หรือว่าดูย้อนหลังได้นะครับทางช่องวิวนะครับ เวลา 4 ทุ่มครึ่งนะครับผม ครับผม ขอบคุณครับพี่ ขอบคุณครับ